มาเผาซะก่อนแหวนเนาะเอาพริกกันเอาพริกมาเผาก่อนพริกมาจีจะมืดแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้องไปเปิดไฟก่อนไม่ตื้อแล้วนี่เปิดไฟก่อนให้จะเอาพริกไปจีพริกอยู่ไหนพริกนี่หนึ่งแล้วก็ที่ไหนอีกพริกซื้อมาแล้วเอาไว้ตรงไหนล่ะห้วยไหนนี่ไงค่อยก็ว่าค่อยซื้อมาแล้วนี่ไปจีพริกก่อนเดี๋ยวให้พี่น้องหยุดมองใดล่ะไม่เนาะวางก่อนบ่มีที่วางเลยตัวนี้สัก3 เม็ดก็พอเนี่ยลูกแก่ๆนี้เนี่ย4 เม็ดเนาะตัวนี้3 เม็ดก็พอเดี๋ยวเราค่อยมาต้มปลานะนี่ว่าจะตำน้ำพริกปลา
เดี๋ยวเสียบพริกก่อนเอาไว้ปลาค่อยไหม้แล้วบ่นี่เดี๋ยว